สเกลรอบ2ครับโดน2โดน3ขาด1โดน3ขาด1ครับมัดช็อกยังไม่เสร็จโดนอีกแล้วทิศเตียงอยู่นะเร็วๆตีหัวเมื่อกี้บอกว่าไงอ่ะก็ปล่อยลงไปก่อนเมื่อกี้บอกอ่ะเร็วแหมได้เกี่ยวเองหาย